ปีนี้มี MyWhy บริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ซีรีส์เพลงและพัฒนาศิลปินคุณภาพเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงไทยในหลากหลายมิติร่วมกับ DA Plastic Surgery โรงพยาบาลศัลยกรรมชั้นนำจากเกาหลีใต้ที่ยึดมั่นในจรรยาบรรณและความปลอดภัยสูงสุดร่วมเฟ้นหาผู้เปล่งประกายที่สุดผ่าน The Apollo Project กับการแข่งขันครั้งสำคัญที่เปิดโอกาสให้ชายหนุ่มผู้มีศักยภาพได้ก้าวข้ามขีดจำกัดและพิสูจน์ตัวเองสู่การเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ของวงการบันเทิงไทยตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง 13 คนไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียนหลังจากได้รับโจทย์จากคณะกรรมการพวกเขากลับไปทำการบ้านของตัวเองพวกเขาฝึกร้องเพลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าลองผิดลองถูกค้นหาเสียงที่เป็นตัวเองมากที่สุดแล้วฝึกการแสดงเพื่อเตรียมตัวสำหรับการตัดสินรอบสุดท้ายจากคณะกรรมการทุกคลิปที่ถูกบันทึกไว้ไม่ใช่แค่หลักฐานของการซ้อมแต่มันคือความพยายามคือความฝันและคือความกล้าที่จะเชื่อว่าพวกเขากำลังก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองและในวันนี้กรรมการหลักผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาคัดเลือกผู้เข้าร่วม The Apollo Project รอบสุดท้ายคุณเมย์อรวรรณวิชยวรรณกุลสวัสดีค่ะก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็อยากได้เนอะว่ากันตรงๆก็คืออยากได้ อยากได้น้องนักแสดงมาร่วมงานกับมี MyWhy อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เป็นทั้งความคาดหวังแล้วก็ความกังวลค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเราคาดหวังแหละว่าเราจะได้แบบน้องๆที่มีของมาร่วมงานกันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆและอีกหนึ่งนักร้องชายคุณภาพคุณสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือนวันนี้ก็มาดูคัดเลือกไฟนอลสิ่งที่เราอยากเห็นคือเราอยากเห็นน้องทำการแสดงกับเพลงบางคนอาจจะยังแยกไม่ออกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมาร้องเพลงให้ดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราอยากรู้ว่าน้องทำการแสดงยังไงหรือตีความเพลงนี้ยังไงแล้วแสดงออกมาให้เราเห็นยังไงมากกว่าและอีกหนึ่งผู้กำกับซีรีส์วายยอดนิยมครับก็เจมส์ธันพิสิทธิ์ครับผมเป็นผู้กำกับ The Boy Next World ครับวันนี้มาดูเป็น acting test เนาะเพราะนั้นมันก็คาดหวังเรื่องการแสดงเลยว่าแบบจะได้เห็นการตีความจะได้เห็นการแสดงใหม่ๆอะไรจากน้องๆacting หรือการแสดงออกความรู้สึกเนาะกับส่วนที่2มันคือการตีความแหละว่าจากบทที่เราได้ไปแค่ส่วนหนึ่งซีนอะไรเงี้ยมันถูกตีความออกมายังไงเขาเข้าใจตัวละครแค่ไหนหรือเขาทำการบ้านกับมันมากแค่ไหนเลยสู้ๆครับเต็มที่แบบว่าพยายามให้เยอะๆก็เอาใจช่วยอยู่ครับวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนภาพลักษณ์จาก DA Plastic Surgery สวัสดีค่ะเจนนี่เจนขวัญอินทวงศ์ค่ะเป็นตัวแทนจากโรงพยาบาล DA ค่ะเรื่องการแสดงเจนอาจจะไม่ได้มีความรู้เหมือนคุณเมย์เราก็จะสัมผัสจากความรู้สึกจากฟีลลิ่งของเรารู้สึกว่าเราอินกับสิ่งที่เขานำเสนอหรือเปล่าแค่นั้นแต่ลึกๆเนี่ยจะต้องเป็นคุณเมย์กับคุณเจมค่ะเราเจนก็จะช่วยดูในเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกอะไรประมาณนี้ค่ะคนไหนจะต้องแบบปรับตรงไหนมันจะดีขึ้นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะสิ่งที่พี่อยากเห็นเลยคือ1วิธีการทำงาน2วิธีการตีความแล้วก็3บุคลิกภาพโดยรวมพี่อยากรู้ว่าวันนี้น้องจะเตรียมตัวมายังไงคือเราให้บทไปแล้วเนอะน้องทำกันบ้านมาก่อนก็เลยอยากรู้ว่าน้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่ให้ไปมากน้อยแค่ไหนอยากรู้ว่าตอนที่น้องออกมาแสดงน้องจะเป็นยังไงแล้ววิธีการพูดคุยจริงๆแล้วทุกอย่างมันเป็นเกณฑ์การตัดสินทั้งหมดแม้กระทั่งหลังกล้องแม้กระทั่งไม่ได้อยู่ต่อหน้ากรรมการแม้กระทั่งอยู่ต่อหน้าทีมงานจริงๆมันมีการพูดคุยให้คะแนนกันเบื้องหลังรู้สึกหวั่นๆเหมือนกันพี่เพราะว่าคนอื่นแบบเขาดูเหมือนนักแสดงจริงเลยพี่นี่เขาดูดีกันทุกคนเลยก็มีแอบหวั่นๆเหมือนกันครับค่อนข้างที่จะกังวลนิดนึง
ทำได้ดีไหมอะไรเงี้ยครับ โหซ้อมมาขนาดนี้จะไปกลัวได้ยังไงนี่วันสุดท้ายแล้วนะเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าผมก็ซ้อมมาเต็มที่ระดับหนึ่งแล้วก็อยู่ที่คณะกรรมการจะชอบกับผลงานที่ผมโชว์ไปไหมครับ อยากจะใส่ให้สุดอะมีอะไรก็แบบอยากจะพยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดไม่ให้มันมาเสียใจเสียดายทีหลังอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับชื่อออยนะครับผมออยวงศธรพรหมมีครับผมดีใจมากเลยครับที่รู้ผลแล้วก็ผ่านเข้ารอบครับผมก็เลยได้มาถึงตรงจุดๆนี้ครับผม ผมมาพูดกับตัวเองเสมอว่าถ้าผมมีโอกาสใช่ไหมผมก็จะทำให้เต็มที่ตอนนี้ผมก็เริ่มมีโอกาสแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะได้เข้ารอบหรือไม่เข้ารอบจะได้มาเป็นเด็กในค่ายไหมหรือไม่ได้เป็นใช่ไหมครับแต่ก็วันนี้ผมได้มาเข้ารอบมาแคสรอบที่3แล้วเพราะในเมื่อเราตั้งใจที่อยากจะมาแคสแล้วก็ไหนๆก็ทำให้มันเต็มที่ให้ผมผ่านนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดดันครับเพราะว่ายังไม่เคยซ้อมด้วยกันเลยก็เลยแบบว่าคิดว่าอาจจะยากกว่าปกติวันนี้ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่มีการแคสติ้งมีการเจอคณะกรรมการเหมือนตอนเข้าห้องมันคนละฟีลกับข้างนอกอยู่แล้วมันทำให้ผมแบบความรู้สึกตอนนี้มันก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมก็ภูมิใจกับตัวเองนะครับผมนานๆทีที่จะได้เข้ามาถึงรอบลึกๆเราก็รู้สึกว่าแต่ละคนที่เข้ามากับเราเพื่อนๆ10 กว่าคนที่เราเห็นเนาะแต่ละคนก็จะมีความยูนิคของแต่ละคนบางคนก็เก่งด้านแสดงบางคนเก่งร้องเพลงบางคนก็กลางๆบางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้แต่ความพยายามเขาแบบเขามาก็รู้สึกว่าเราอยู่ในกลุ่มคนที่ตั้งใจจริงกับวงการเนี้ยเรารู้สึกว่าแค่มาที่นี่เราก็รู้สึกดีใจแล้วครับประมาณนี้แล้ววันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องโชว์ศักยภาพของตัวเองให้กับคณะกรรมการได้เห็นและตัดสินว่าใครคือคนที่พร้อมจะก้าวขึ้นเป็นดีอพอลโลเพราะนี่คือรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายสวัสดีค่ะน้องๆโอเคยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแคสติ้งรอบไฟนอลของ The Apollo Project นะคะทั้งน้องๆทั้ง13คนในวันนี้แล้วก็ท่านคณะกรรมการทั้ง3คนค่ะพี่ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการก่อนนะคะวันนี้เรามีใครบ้างนะคะเริ่มจากท่านแรกตรงกลางค่ะคุณเมย์ค่ะอรวรรณนะคะเป็นนักเขียนผู้จัดและเจ้าของบริษัทมีไมวายปรบมือค่ะท่านที่2นะคะเพิ่งเดินทางจากเกาหลีใต้มาหาพวกเราโดยเฉพาะเลยนะคะพี่เจนขวัญค่ะจาก DA Plastic Surgery ค่ะและท่านสุดท้ายค่ะพี่เจมนะคะพี่เจมพันธุ์พิสิทธิ์ค่ะเป็นผู้กำกับ The Boy Next World นะคะโอเควันนี้เป็นการแคสติ้งรอบสุดท้ายแล้วอยากให้น้องๆทุกคนเต็มที่นะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเราทำแล้วเราแบบยังไม่มั่นใจใดลองถามท่านคณะกรรมการขอความเห็นใจเพื่อให้ได้แก้ตัวใหม่เนาะโอเคแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะวันนี้น้องๆทุกคนสู้ๆนะคะขอบคุณมากค่ะงั้นเราจะมาเริ่มคู่แรกกันเลยนะคะ acting ก็ซ้อมมาเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ตะกี้ได้ลองต่อบทกับพีเตอร์ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นพอสมควรเลยครับคู่กับยูจินครับก็ดีครับน้องก็เล่นได้ดีมากๆเลยครับแต่ว่าก็ต้องรอเล่นให้กรรมการดูส่งสายตาส่งความโกรธส่งความแบบกังวลมาให้ผมก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ต้องส่งกลับไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ให้ยูจินว่าเราเท่ากันครับบางจุดที่ตอนที่ซ้อมคนเดียวมันติดอยู่ตอนนี้ก็ได้คลายปมไว้พวกนั้นไหนพี่ฟังคร่าวๆดีกว่าตีความมาว่ายังไงคะผมตีความว่าพระพายเนี่ยจะค่อนข้างที่จะชอบสกายมากครับแล้วก็พยายามที่จะแกล้งเขาตลอดแล้วก็พยายามที่จะแบบทำใช่ยังไงก็ได้ให้แบบว่าแกล้งให้เขาปวดหัวครับแต่จริงๆก็คือชอบเขามากๆส่วนของผมฉากแรกสกายเขายังจะไม่ได้ชอบสำหรับพระพายขนาดนั้นครับแล้วเขาก็จะแบบโมโหด้วยที่แบบไอ้นี่มันจะมาแกล้งอะไรนักหนาวะอะไรประมาณนี้ส่วนฉากที่2ก็เป็นฉากเขินนะครับแบบเขาผมคิดว่ารู้จักกันมากขึ้นแล้วเหมือนซิทูเอชั่นก่อนเขาน่าจะทำเรื่องอะไรให้พระพายเนี่ยเขาต้องโกรธมาทีนี้ปุ๊บพอเขามาเขาก็จะมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เขินซึ้งๆนะครับประมาณนั้นแสดงเป็นสกายครับเล่นคู่กับพระพายครับผมแสดงบทพระพายครับผมเราก็ต้องแบบว่าตามจีบน้องสกายครับฉากแรกจะเป็นฉากเหมือนว่าทางสกายเนี่ยเขาเข้าไปในสนามแข่งรถที่ทางพระพายนี่เขาแข่งอยู่อย่ามาแตะก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าต้องแลกกับอะไรถึงจะได้ออกมาจากที่นี่แต่ก็รีบตัดสินใจนิดนึงนะครับเพราะการแข่งขันรอบต่อไปใกล้จะเริ่มแล้วอยากได้อะไรเอาไปเลยอย่างฉากแรกคอมเมนต์ว่ายังไม่ค่อยรู้สึกว่าเหมือนเป็นการเล่นครับเหมือนเป็นการ
ต่อบทเขาว่าอย่างนี้นะครับ ยูจีนพี่ถามหน่อยสิทำไมเราถึงเลือกที่จะเล่นผลักเขาอะ ผมรู้สึก ตอนท้าย ว่าแบบอยากได้อะไรก็เอาไปเลยแล้วก็แบบผลักปุ๊บมันดูแบบมีความโมโหมันดูมีความแบบคือ แล้ว ไม่อยา เรา กจะยุ่งด้วยแล้ว เข้าใจไหมว่าคำว่าอยากได้อะไรก็เอาไปเลยหมายถึงอะไร ซีนที่หนึ่งอะครับก็ตามที่กรรมการคอมเมนต์เลยครับรู้สึกว่าเหมือนอาจจะเป็นบทเกินไปหน่อย เพราะว่าด้วยความที่อาจจะพะวงเรื่องลือบทด้วย แล้วก็กังวลด้วยอะไรเงี้ยครับ เขาน่าจะอยากแบบเพราะว่าในสคริปต์เขาบอกว่ามองปากนะเขาน่าจะเหมือนจะอยากจูบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะเล่นผลักทั้งที่รู้ว่าประโยคเนี้ยอยากได้ก็เอาอะไรเลยมันคือการท้าทาย เราตีความว่ายังไง ผมตีความว่าอยากได้อะไรก็เอาไปเลยแล้วก็แบบผลักเพราะว่าเหมือนสำหรับผมสกายเขาไม่อยากจะอยู่ณตรงนี้แล้ว แต่เราพูดว่าอยากได้อะไรก็เอาไปเลย เราพูดแล้วเราหนีงั้นแปลว่าเราไม่ได้ให้ถูกปะ เดี๋ยวกลับมาเก็บยอดทีหลังได้ประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้ที่ผมคิดนะครับ ตอนแรกก็แอบเก่งเนาะเพราะว่าแบบเราสองคนนี่ไม่เคยคุยกันเลย ไม่ได้ไม่คุยกันน้อยมากแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเวิร์กช็อปกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมว่า DM ไปหาพี่เขาว่าพี่ นี่ทักมาก่อนเลยพี่ อ่านบทยัง พี่เห็นยังว่ามีจุ๊บด้วยนะตอนแรกพี่เขาบอกว่าให้เอามือมาแปะๆสักพักก็เอ้ยให้เอามือบังแบบมือบังอย่างเงี้ยแต่ว่าสักพักก็กลายเป็นว่าเอาปากแตะกันโอเค แตะไปเลย ก็ดิวไปก็ถือว่า ใช่ครับ เราก็ทำให้มัน เพื่อจะได้คะแนนจากกรรมการเพิ่มขึ้น ตอนจุ๊บปาก เขินครับเขินครับ สวัสดีครับเอียมครับวันนี้ได้รับบทเลโอครับจากเรื่องดนเซโนครับ สวัสดีครับออยนะครับผมได้รับบทเป็นเฟียสครับผมจากเรื่องดอนเซโนครับซีน outdoor ครับที่เหมือนแบบเฟียสกับเลโอเดินมาจากที่ไหนสักที่ครับผมแล้วแบบเฟียสเนี่ยก็ยังแบบน่าจะไปทำอะไรมาพอเฟียสบอกว่าแบบยังรู้สึกปากดีแล้วก็ยังมือสั่นอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วเลโอก็จะเป็นฟีลแบบซัพพอร์ตก็บอกว่าทำดีแล้วอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบพยายามช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องครอบครัวนี้อย่างเงี้ยครับผมที่กูทำแบบนี้ได้อะก็เพราะว่ามีมึงต่างหากไว้แข่งบาสเสร็จแล้วอะไว้ไปเล่นไอซ์สเก็ตกันนะได้เลยแล้วก็จะให้มึงขี่หลังกูอีกนะ กูจะทำให้มึงหลงกูจนเงาหัวไม่ขึ้น แล้วก็กูจะยั่วมึงให้มากขึ้น แล้วก็ไม่ให้มึงไปเป็นคนสำคัญของคนอื่นเลยคอยดู ครับเร็วหลงเพียจะแย่แล้วครับ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นน้อยลงแบบใจไม่ได้เต้นตุบๆๆแล้วเนี่ยครับแต่แค่ว่าก็จะเป็นเรื่องของบทที่ว่าจังหวะที่เรากำลังแบงค์ครับอะไรคือบทต่อไปอะไรนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์ซีนที่ 2 พี่เมย์เมนว่ายังรู้สึกไม่ค่อยฟิลแฟนเท่าไหร่นะอะไรเงี้ยครับใช่ก็อาจจะยังเกรงๆกันอยู่บ้าง พี่ว่ายังไม่ฟิลแฟนเท่าไหร่พี่ว่าการสัมผัสการมองตาการสื่อสารมันได้มากกว่าเนี้ยจริงๆจะบอกน้องๆทุกคนด้วยว่าเราสามารถเล่นแล้วเราเทคไทม์ได้นะเพราะว่าบางอย่างบทมันคือบทแต่ว่าเราต้องเอาบทออกมาให้มันรู้สึกได้อะให้คนดูรู้สึกได้เนาะ ก็คุยเรื่องบทตั้งแต่วันนั้นเลยครับหมายถึงว่าพอได้บทปุ๊บตอนเลิกจากเวิร์กช็อปอะครับก็ไปนั่งคุยกันเลยนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็คุยกันเลยว่าเดี๋ยวฉากนี้เราจะทำอย่างนี้จะอย่างนั้นอะไรเงี้ย คือหลังจากวันที่เวิร์กช็อปวันนั้นก็ซ้อมวันนั้นเลยเพราะว่าคิดว่าวันถัดไปจะไม่มีเวลาอย่างเงี้ยครับใช่ก็ซ้อมวันนั้นเลยเพราะมันได้เจอกันแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาซ้อมอีกทีนึงก่อนที่จะเข้าห้อง ก็เขินอยู่นะหมายถึงว่าบทมันถึงเนื้อถึงตัวเนาะก็แบบก็มีเขินอยู่ครับ ไม่ค่อยเขินเหมือนกันครับไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร แต่ว่าก็พอรู้สึกว่าพี่เขาแบบอบอุ่นอะไรเงี้ยเขาแบบคุยกันดีอะไรครับไอถึงเนื้อถึงตัวบทมันจะแบบมีหอมแก้มมีจุ๊บปากกันอย่างเงี้ยครับใช่มันก็เลยแบบก็ใหม่มากๆเลย สวัสดีครับผมเกรซธกิจทรครับวันนี้เล่นบทเป็นทานครับ สวัสดีครับผมไม้ปฏิพัฒน์ครับวันนี้เล่นบทเป็นไทยครับ สวัสดีครับผมมาร์ตัดนันทิชัยนะครับรับบทเป็นไทยครับ เป็นยังไงครับกับบทนี้ วันนี้ก็แคสติ้งก็รู้สึกว่าท้าทายดีครับเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนที่เราเพิ่งได้รู้จักกันเนี่ยเพิ่งได้มาเจอกันอะไรเงี้ยครับเล่นกับมาร์คแล้วก็ไมค์ครับ แสดงกับพี่เกตครับพี่เกตก็โอเคเล่นดีครับเล่นส่งกันได้ดีครับจริงๆการแสดงมันต้องส่งกันถ้าไม่ส่งคนที่เล่นไปแล้วเขารับไม่ได้มันก็จะไปต่อไม่ได้ รู้สึกว่าแต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันอยู่แล้วก็คือตัวละครน่ะที่เล่นน่ะเขาเล่นกับบทบาทที่เหมือนกันเนาะแต่ว่าการรับส่งของแต่ละคนก็มีการรับส่งที่ต่างกัน ก็ได้บทคู่กับพี่เกตครับได้บททานกับไทยผมรู้สึกว่าเป็นบทที่ยากอยู่นะครับ เอ้ามึงกลับมานานแล้วเหรอกินแล้วยังกูมีขนมนะ ไอ้ทานกูมีเรื่องจะถาม มึงเป็นเก๋เปล่าวะ
ว่าไงวะ กูเป็น ถ้ามึงเป็น กูขอบอกมึงตรงๆเลยนะว่ากูเกลียดเกย์ แล้วกูไปทำอะไรให้มึงไว้ไทย ถึงมึงไม่ได้ทำอะไรอ่ะ แต่กูก็ไม่อยากอยู่ร่วมห้องกับเกย์มึงอ่ะ แล้วไงวะ ไม่กูก็มึงที่ต้องย้ายออก นี่แค่กูเป็นเกย์อ่ะ มึงต้องเกลียดกูนะขนาดนี้เลยเหรอวะ กูรังเกียจ กูเป็นเกย์แล้วกูไปทำอะไรให้มึงวะ ถึงมึงไม่ได้ทำแต่กูก็ไม่อยู่ร่วมห้องกับเกย์เว้ย กูไม่ย้าย เพราะตัวมันหาคือมึงเว้ยไม่ใช่กูไอ้ทาน มึงต้องย้าย ไอ้ทานกูจะบอกมึงอีกครั้งนึงนะว่ากูอ่ะเกลียดเกย์เกลียดเข้ากระดูกเลย ถ้ากูรู้ตั้งแต่แรกว่ามึงเป็นเกย์ กูจะไม่เฉียดเข้าใกล้มึงด้วยซ้ำไอ้พวกมาก กูไม่ย้าย แม้ว่าจะอยู่กับพวกโลกแคบอย่างมึงอ่ะไอ้ทายจะให้กูพูดอีกกี่รอบกูก็ไม่ย้ายเว้ย ไม่มึงก็กลัว ก็ต้องมีคนออกไง มึงต้องย้าย กูไม่รู้นะเว้ยมึงเจอคนเฮี้ยแบบไหนมา แต่ถ้ามึงยังมีตะกะโง่ๆแบบนี้อยู่อ่ะ มึงก็อยู่ในสังคมนี้ไม่ได้เว้ยท้าย มึงจำไว้ยินดีด้วยนะครับ เพราะคุณต้องอยู่ไอ้เกย์คนเนี้ยปีนึง ก็ถามว่าถ้าเต็ม10สำหรับตัวเองผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจนะกรรมการบอกว่าซีนบทที่ไม้ได้แสดงไม้แสดงถูกคือหมายถึงว่าแสดงกับอารมณ์ที่ผมได้แสดงไปให้เขาดูเขาบอกว่าถูกแล้วประมาณนั้นอันนี้ไม่ได้มั่นใจนะครับ จริงๆไม้เล่นถูกแล้วนะ คือซีนนี้มันจะเป็นคนที่มีเหตุผลกับคนที่ไม่มีเหตุผลมาคุยกัน แต่เมื่อกี้มันคืออารมณ์ใส่กันล้วนๆเลยอะไรเงี้ยมันเลยทุกอย่างมันเลยรัดชิ่งไปหมดเร็วไปหมดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบอารมณ์ตีกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยซีนนี้ภาพรวมมันคือคนที่มีเหตุผล1คนที่แบบใจเย็นได้กับอีกคนหนึ่งที่ไม่ฟังเหตุผลแล้วนั้นแล้วเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยของท้ายเราว่าไอ้ช่วงหลังอะโอเคหรือแบบการรับส่งโอเคในการที่แบบว่าฟังแล้วก็แบบเรียกต่างๆเนาะแต่แค่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันมีความเลเยอร์เดียวไปนิดนึงเรายังไม่เห็นการไต่ระดับของซีนอะไรเงี้ยมาร์ครู้สึกว่าเขาจะมีความแบบว่าส่วนตัวนะเขาจะมีความรับส่งแบบเข้าถึงละครความเป็นไทยได้มากกว่าไมค์คือรู้สึกว่ามาร์คอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ซอฟต์กว่าไมค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวเพราะว่าบุคลิกส่วนตัวมันก็เกี่ยวในการสื่อสารด้วยส่วนหนึ่งสำหรับผมคิดว่านะเกย์ก็เป็นคนที่รู้สึกว่าตอบบทเก่งครับแบบเข้าถึงอารมณ์ได้ที่เกย์เขาส่งมาให้ผมเป็นฟิลเหมือนแบบมันง่ายมันส่งมาดีอ่ะแล้วผมก็เรียกกลับไปได้กับน้ำเหรอกินอะไรไหมเดี๋ยวกูอุ่นอะไรให้กินเป็นไรวะอ้อนกูอยู่เหรอกูรู้นะเว้ยว่ามึงคิดอะไรอยู่แต่ไม่ต้องคิดหรอกตอนนี้อ่ะเราสองคนก็มีความสุขกันแล้วอยู่เลยมันก็แค่งานแต่งงานเองจะคิดอะไรกูว่างั้นแหละทาย ซีนที่2คือซีนเป็นแฟนกันแล้วก็ฟีลแบบอ้อนกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็รู้สึกว่าจิ้นกันหรือแบบว่าอ้อนกันอะไรเงี้ยผมก็กล้าเล่นนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าผู้ชายมันสมัยนี้มันเปิดแล้วเราก็เล่นความเป็นตัวเองอ่ะ1เราก็เล่นความตัวเอง2มันไม่มีอะไรต้องมาเขินหรือมาอายเท่าไหร่ใช่ก็ถามเขินแล้วก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือมันคือการแสดงอ่ะเราต้องมองแยกให้ออกว่าการแสดงก็คือการแสดงชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงอย่าคิดมากกูรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่ตอนนี้มึงกับกูก็มีความสุขกันดีอยู่แล้วมันก็แค่งานแต่งงานเองกูก็ว่างั้นแหละโอเคครับ ยังดูเขินเพื่อนกันตบปากสุดๆจริงแอบเขินนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งจะเล่นแบบนี้กันครั้งแรกรู้สึกว่าเหมือนว่าได้เป็นฐานได้มากขึ้นหมายถึงว่าส่วนตัวแล้วว่าผม
ผมอาจจะไม่ได้เป็นทานเลยในชีวิตประจำวันนะครับแต่การที่ได้เป็นทานในวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ท้าทายหมายถึงว่าท้าทายนี้ที่นี่คือแบบได้เป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งครับ ครับสำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าก็ไม่เก่งนะเล่นกับเกรทนะครับปรับความเข้าใจกันแล้วตอนที่ก่อนจะไปแสดงให้ดูว่าเราต้องทำแบบนี้นะเพื่อให้กรรมการชมว่าโอเคการบทสนทนามันจะต้องไปต่อแบบนี้จบแบบนี้เพื่อให้ดูมันสมูทและสมดุลนะครับก็รู้สึกก็โอเคครับที่ได้เล่นคู่ด้วยกันนะ ให้กูลุกไหม ไม่เป็นไรหรอกอยู่แบบนี้แหละกูชอบ จริงนะงั้นกูจะอยู่อย่างเงี้ยแหละ จะนั่งนานๆเลยกูอยากอยู่ใกล้มึง เป็นไรของมึงวะวันนี้ฮะ กูคิดถึงไง ก็ไม่เจอกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ทุกนาทีที่กูออกไปข้างนอก โอเคครับ จริงๆน่าขอเรื่อยๆนะน่ารักจริงน่ารักโอเคก็ตั้งแต่รู้ว่าเล่นกลับมาก็รู้สึกว่าก็ต้องปรับตัวหน่อยครับเพราะว่าเราก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ต้องมีการแบบมาพูดคุยกันหลังไมค์ว่าแบบเราจะเล่นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกเก่งครับเพราะว่าเขาเป็นพี่ผมใช่ก็เลยไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงด้วยความที่ผมเป็นคนแบบเข้าหาคนไม่เก่งด้วยตอนแรกก็พูดคุยกับน้องว่าเล่นเต็มที่เลยตามอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ต้องเล่นตามบทมากก็ได้อะไรเงี้ยสวัสดีครับผมชื่อโฟครับได้รับบทเป็นผู้กันครับผมอ้นครับเป็นสลัดครับอ่านบทมาเป็นไงบ้างเอากันเลยไปทางพี่ก่อนพี่ก่อนเลย ผมได้บทเป็นผู้กันครับในเรื่องที่เพลงที่ผมได้เลยก็คือคนละการเวลาคู่กับพี่อ้นครับเหมือนเขาก็จะถามใช่ไหมว่าแบบความรู้สึกของตัวละครผมมันประมาณไหนตอนแรกผมคือผมเตรียมกับพี่อ้นมาแล้วว่าแบบผมจะตอบยังไงอะไรพวกนี้แต่ว่าสุดท้ายคือพอไปยืนผมก็ตายไมค์เลยผมก็ลืมไปหมดเลยว่าผมจะพูดว่าอะไรบ้างเอาเป็นว่าโอ๊ยผมแทบไม่ได้พูดอะไรเลยอะ เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไรอะพี่อ้นเขาแบบพูดไปหมดแล้วมีซีนแบบจีบกันแล้วก็จะมีซีนดราม่าเล่นคู่กับน้องโฟครับเป็นซีนของเรื่องคนละการเวลาว่าเล่นเป็นเซอร์รัตน้องภูมิเล่นเป็นผู้กัดครับผมก็สนุกดีครับเพราะว่าซ้อมกับน้องมาก่อนแล้ววันหนึ่งครับผมแล้วก็มีแอบจุกจริงกันนิดนึง วันนี้เหรอใช่วันนี้จุกจริงแต่ตอนซ้อมก็บอกเดี๋ยววันจริงจุกจริงเลยมันจะได้เท่ไหนที่พี่บอกว่ารู้ทุกเรื่องของผมอะนอกจากรหัสห้องพี่จะแสดงให้ผมเห็นได้ไงว่าเรารักกันจริงอะงั้นผู้อยากให้พี่ทำไงพี่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมอีกบ้างอะผู้ชอบสีมงคลอันนั้นใครก็รู้ผู้ก็เลยซื้อรถสีขาวตามวันเกิดของพฤหัสเพราะว่าแม่ผู้บอกว่ารถสีฟ้าขายยากพี่อาจจะได้ยินมาจากใครก็ได้ที่ผู้ชอบใส่สีมงคลไม่ได้ใส่ที่เสื้อผ้าข้างนอกแต่ว่าใส่ที่ข้างในอันนั้นใครก็รู้ เดี๋ยวนี้ใครก็รู้สีชุดชั้นในผู้แล้วเหรอวันนี้วันเสาร์ถ้าที่จะไม่ผิดผู้จะใส่สีม่วงที่มีลายน้องหมีสีดำเฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะก็ตัวนี้ตัวโปรดเลยไม่ใช่เหรอพี่ชอบนะน่ารักเดียวพี่อ้นเขาแสดงเก่งมากเอาจริงที่ผมแสดงได้วันนี้ก็พี่อ้นเขาเป็นคนแบบช่วยผมนะน้องโฟเขาก็ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนพยายามนะคือก่อนหน้านี้เขาก็บอกเล่าให้ผมฟังว่าเขาไม่มีแบบประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนไม่ได้อยู่ในวงการมาก่อนแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีกว่าผมครั้งแรกนะเขารู้ว่าเขาอาจจะติดนิดนึงแต่ว่าเขาก็พยายามทำให้ได้ผมรู้สึกว่าเจ๋งดีเหมือนกันงานอันนี้อีกอย่างหนึ่งพี่ขอนะคงไม่น้อยไปเนาะโอเคครับจุกจริงอันนี้เตรียมมาก่อนเหรอว่าจุกจริงผมไม่รู้ว่าพี่ต้องการแบบไหนก็เลยแต่เรารู้ใช่ไหมเตรียมมาก่อนแล้วเตรียมมาก่อนแล้วพี่ไม่แน่ใจว่าหน้าโฟคือรู้ตัวว่าจุกจริงหรือกำลังช็อกตามบทรู้สึกถ้าเป็นซีนหนึ่งรู้สึกโอเคครับยังรู้สึกว่าเป็นตามที่เราคิดไว้อารมณ์ของเรามาคณะกรรมการเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเขาก็โอเคก็เล่นได้เล่นดีอยู่ละมั้งประมาณนั้นก็สำหรับผมโอเคนะครับมันจะมีจุดผิดพลาดเล็กน้อยแหละแต่ว่าก็รู้สึกว่าโดยรวมทำออกมาได้ดีเหมือนกับตอนที่ซ้อมอยู่ครับครับผมก็เหมือนกันครับก็รู้สึกทำออกมาได้ดีแต่ว่าผมมีผิด
นิดนึงที่แบบ ซีน2ซีน2 ซีน2 พี่ก็เสียดายอยากเล่นซีน2อีกรอบมากเลย พลาดไปนิดนึงจริงๆ โอ้แปลกมากเลยคู่อื่นเห็นคอมเมนต์ยาวเลยคู่ผมไม่ค่อยคอมเมนต์ เขาก็โอเคเขาก็บอกว่าโอเคอะ คู่ผมเนี่ยรู้สึกไวมากเลยพอผมเล่นเสร็จใช่ไหมแล้วก็ดูคู่อื่นคอมเมนต์กรรมการคอมเมนต์เยอะจังทำไมคู่เราไม่มีคอมเมนต์เลย หรือว่ามันปู่ไม่กลับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำได้โอเคแบบ แล้ว ก็เหมือนแบบโอเคอะก็เล่นได้อะ อะไรประมาณนั้น ต้นฉบับอะไรประมาณนั้น ใช่ครับ